สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel ดูป้ากันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นั้นผมจะมาพูดถึงประวัติของนักศึกษาหนุ่มใฝ่เรียนเจ้าของปริญญาโท3 ใบและเจ้าของแฮชแท็กฟ้ารักพ่อนั่นก็คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่น่าสนใจและเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคุณเอกธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าของพรรคอนาคตใหม่ที่นอกจากจะมีความสามารถในการบริหารงานทางด้านธุรกิจทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติได้อย่างดีแล้วต้องบอกเลยครับว่าประวัติทางด้านการเรียนการศึกษาของเขานั้นก็เป็นตัวอย่างและแรงบันดาลใจให้เด็กยุคใหม่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวโดยครั้งนี้ช anel ของเราจะพาเพื่อนๆมาย้อนดูประวัติการศึกษาของคุณเอกธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหนุ่มมากความสามารถคนนี้กันสักหน่อยครับว่าประวัติการเรียนของเขานั้นเรียกว่าน่าสนใจไม่ธรรมดากันเลยจริงๆสำหรับเอกธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์โดมินิกและจบระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาหลังจากนั้นเขาก็ได้ศึกษาต่อในภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต2 สถาบันคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมประเทศอังกฤษและต้องบอกเลยครับว่าธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่อยู่ในวัยเรียนเลยจริงๆเพราะเขาร่วมทำกิจกรรมสมัยที่เรียนมหาวิทยาลัยจนถูกรับเลือกให้เป็นอุปนายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปี 2542 และนอกจากนั้นเขายังได้รับเลือกเป็นรองเลขาธิการสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยในปี 2543 อีกด้วยหลังจากนั้นธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็ได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทสาขาเศรษฐศาสตร์การเมืองที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและได้ศึกษาต่อระดับปริญญาโทใบที่ 2 สาขาการเงินระหว่างประเทศที่โรงเรียนธุรกิจสเติร์นมหาวิทยาลัยนิวยอร์กส่วนใบที่ 3 นั้นเขาศึกษาที่สาขากฎหมายธุรกิจระหว่างประเทศที่มหาวิทยาลัยซังกัลเลนประเทศสวิตเซอร์แลนด์และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์สนุก .com ด้วยนะครับหากชอบในคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ